เนี่ยนะครับแต่ที่แน่ๆนะเกิดพายุหลงฤดูนะคะถล่มชาวบ้านคุณโคราชนะคะคุณผู้ชมคะน่าสงสารมากชาวบ้านในบ้านพังกันแบบโอ้น่ากลัวแบบโอ้ยเป็นพายุหมุนอย่างนี้เลยเหรอคะอันนี้น่ากลัวมากนะฮะอันนี้มันทอร์นาโดหรือเปล่าคุณครูใช่ไหมถ้าอย่างนี้เขาเรียกทอร์นาโดมั้งทอร์นาโดแต่ว่าพายุชนิดนี้นี่ไม่ค่อยเกิดขึ้นในบ้านเราคุณรัชนีไม่ค่อยได้เห็นหรอกนะครับเกิดขึ้นที่ไหนอะเราจะเห็นในอเมริกาในต่างประเทศแล้วก็เกิดความเสียหายมากมายนะครับนี่คุณยังนั่งอยู่เฉยได้อยู่ครับก็ผมแยกส่วนได้ไงผมทำสมาธิได้คุณไม่โดนลมตีบ้างเลยเหรอเราโอ้ผมฉีดสเปรย์มาหนักมีเสียงฟิวฟ้าวด้วยนะคะพายุเนี่ยนะคะที่โคราชมากันอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะคะหลังคาเปิดไป70หลังค่ะคุณผู้ชมคะดูค่ะความเสียหายของชาวบ้านโอ้โหคือตอนที่พายุมาสงสัยไม่มีใครกล้าหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายนะต้องรอให้สงบก่อนแล้วค่ะไม่รู้ว่าไปทั้งแถบเลยแต่หลังคาเปิดไปหมดเลยนะนั่นน่ะสิคะครับโอ้นี่สังหลังคามุงสังกะสีเนาะโหข้างล่างเห็นหมดเลยนะคะข้างบ้านนี่โล่งโจ้งเลยพัดถล่ม4 หมู่บ้านที่ตำบลพุทธาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะเสียหายแบบนี้เนี่ย70หลังเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาพัดนานมากกว่า1 ชั่วโมงนะคะเรียกว่าระเนระนาดกันแล้วกระปิวกระจรกระจายบางทีนะไปเป็นร้อยเมตรเลยนะคะหลังคาบ้านเนี่ยเบื้องต้นนะคะก็ยังมีเสาไฟฟ้าแรงสูงหักโค่นต้นไม้เนี่ยนะคะเสาไฟฟ้าแรงสูงโค่นไป5 ต้นต้นไม้อีกจำนวนมากเลยนะคะทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของนครราชสีมาก็ลงสำรวจแล้วก็เยียวยาเรียบร้อยแล้วมีคุณลุงท่านหนึ่งนะคะตะแหวงค่ะตะแหวงเฮ้ยพ่อผมเหรอบ้าพ่อผมอยู่นี่กรุงเทพตอนเนี้ยพ่อคุณชื่อตะแหวงเหรอแหวงว้ายทำไมชื่อพ่อชื่อแหวงแล้วมีปัญหาตรงไหนอ่ะรู้ชื่อพ่อแล้วเป็นเด็กนี่ดีใจนะได้รู้ชื่อพ่อกันเนี่ยแล้วเอาไปล้อแหวงแหวงแหวงเงี้ยเหรอคุณตาแสวงอันเนี้ยไม่ใช่คุณพ่อคุณก็เล่าให้ฟังว่าเกิดมาก็ไม่เคยพบไม่เคยเห็นดูเสาไฟฟ้าล้มระเนระนาดขนาดเนี้ยพัดรุนแรงมากนะคะแล้วก็หลังคาบ้านของคุณลุงทั้ง2 หลังเนี่ยนะคะก็เป็นทรงไทยประยุกต์ด้วยนะโอ้โหนี่ขนาดกระเบื้องนะหนักเลยนะลุงแหวงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะเหตุการณ์เป็นยังไงคะในช่วงที่มันตกมามีครั้งนี้ตกแรงที่สุดแล้วพอฝนซามันก็หวนมาข้างหลังนี่นะครับครั้งแรกมาฝั่งนี้เสร็จแล้วมันก็มาฝั่งด้านหลังบ้านผมเนาะผมยืนอยู่หน้าบ้านมันก็ฟูมันหมุนมองอะไรไม่เห็นเลยครับลมแรงเลยครับผมลมแรงมากเลยในชีวิตผมเกิดมาเพิ่งเคยเห็นผมก็ไม่เคยเห็นปกติเราก็เห็นแต่พายุฤดูร้อนเนาะนั่นเลยครับผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันในชีวิตพายุฤดูฝนว่าอันนี้ครับพายุฤดูฝนอะไรอย่างนี้มันแล้วก็มันเพิ่งเคยเห็นอ่ะมันคงเป็นพายุหมุนอย่างที่เราทำเมื่อสักครู่อย่างที่มารายการเราเมื่อสักครู่อาจจะรุนแรงจริงๆเพราะว่าหอบเอาฝนหอบอะไรมาด้วยนะฮะในชีวิตเกิดมาไม่เคยเห็นเลยเนี่ย